โอเคครับมานะครับมาถึงบทสุดท้ายนะครับในเรื่องยังไม่สุดท้ายสินะครับเป็นภาคต่อนิดนึงนะครับหลังจากที่เราศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของสมบัติของเสียงต่างๆนะครับสะท้อนหักเหซักษรเลี้ยวเบนปรากฏการณ์ถัดไปก็เกี่ยวกับเรื่องดับเบิลซึ่งก็ยังเป็นปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้องกับคลื่นกลนะครับซึ่งในนี้ก็คือคลื่นเสียงเนี่ยนะครับด้วยนะครับซึ่งปรากฏการณ์ดับเบิลก็จะเกิดกับปรากฏการณ์ที่เกี่ยวกับคลื่นกลเท่านั้นเนาะนะครับเป็นเกี่ยวกับคลื่นกลเท่านั้นนะครับโดย เอางี้ผมสรุปแบบสั้นๆแบบเอาให้เข้าใจง่ายแต่ว่าในเชิงนิยามจริงๆเราไปดูกันได้นะครับแต่ว่าผมกำลังจะสรุปสั้นๆว่ามันเกิดจากการอะไรครับมันเกิดการเปลี่ยนแปลงครับนะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับคุณสมบัติของคลื่นนะครับในที่นี้เรากำลังจะมาดูกันเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของความถี่นะครับอันเกิดมาจากนะครับแหล่งกำเนิดนะครับผมให้เป็นตัว S เนอะซึ่งมาจากคำว่า source นะครับแหล่งกำเนิดเสียงนะครับหรือผู้สังเกตนะครับใช้เป็นตัว O นะครับมาจากคำว่า observer นะ observe แปลว่าสังเกตใช่ไหมครับถ้า ob เติมเข้าไปก็เป็นคนนะฮะก็คือเป็นผู้สังเกตตรงนี้เนี่ยนะครับเกิดมาจากเนี้ยมีการเคลื่อนที่นะครับมีการเคลื่อนที่หรือพูดถ้าเกิดจะให้อ่ามีการเคลื่อนที่หรือเราจะพูดอย่างนึงก็คือมีผลมาจากเรื่องของการเปลี่ยนแปลงระยะทางเกิดขึ้นนะครับโดยบทสรุปนะครับของปรากฏการณ์ดอปเลอร์เนี่ยเราจะให้เข้าใจกันว่านะครับก็คือความถี่นะครับของผู้สังเกตนะครับของผู้สังเกตเนี่ยจะแปลตามนะครับ1 ส่วนระยะทางยกกำลัง4นะครับระยะทางนี้คือระยะทางระหว่างแหล่งกำเนิดกับตัว observe นะครับอันนี้เป็นตัวทฤษฎีเนาะนะครับแต่ว่าผมไม่ลงรายละเอียดตรงนี้มากนะครับก็คือสรุปนะครับก็คือสรุปว่าอย่างนี้ฮะถ้าผมจะวาดเป็นโมเดลก็คือประมาณว่าสมมติเรามีแหล่งกำเนิดอันหนึ่งนะครับเป็นลำโพงนะครับอยู่บนพาหนะสักอย่างหนึ่งเช่นอาจจะเป็นรถอะไรเงี้ยนะครับผมมีสมมติว่าเหมือนอยู่ในรถมีการเคลื่อนที่นะครับมีคนครับกำลังอยู่ตรงนี้ครับซึ่งเป็นผู้สังเกตนะครับผมก็ให้เป็นตัว O เนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัว S นะครับก็คือเป็นเรื่องของ source แน่นอนครับเสียงเนี่ยมันก็จะเคลื่อนที่นะครับออกไปทุกทิศทางใช่ไหมอืมนะฮะแต่นี่ก็ความเป็นจริงใช่ไหมมันก็จะเคลื่อนที่ไปทุกทิศทางถ้าเกิดสมมติเราเขียนถ้าสมมติทุกอย่างตัวเนี้ยยังอยู่นิ่งนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนะครับผมจะวาดรูปแบบเร็วๆนะครับก็คือสมมติเนี่ยเป็นคลื่นเสียงนะครับที่แผ่กระจายออกไปนะครับวืดออกไปวาดไม่ตรงละอ่าดูที่แนวแกน X พอนะครับผมวาดได้น่าเกลียดมากสิ่งที่เราจะเห็นก็คือสมมติคลื่นตรงนี้ที่มันกระจายออกมานะครับระยะตรงนี้มันก็ควรจะคงที่เนอะก็คือเหมือนนึกภาพว่ามันก็คือแลมด้าใช่ไหมครับก็คือความยาวคลื่นปกติใช่ไหมครับมันก็จะต้องมีค่าเท่ากันเนาะถูกไหมก็ต้องมีระยะห่างที่เท่ากันแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดเหตุการณ์ครับเกิดเหตุการณ์ว่าในกรณีนี้ผมบอกว่าแหล่งกำเนิดเนี่ยเคลื่อนที่เข้าหาผู้สังเกตนะครับเราจะสามารถพบว่าจริงๆแล้วตัวคลื่นตัวเนี้ยมันเคลื่อนที่เหมือนเดิมใช่ไหมครับแต่ว่าพอซอร์สหรือแหล่งกำเนิดนี้เกิดการเคลื่อนที่ปั๊บนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไอ้วงของคลื่นเสียงที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับระยะตรงนี้มันจะไม่เท่าเดิมนะครับจินตนาการดูนะครับเดี๋ยวผมวาดรูปใหม่อันนี้คือสีแดงเนาะแต่ถ้าสมมติผมบอกว่าเนี่ยมันเกิดการเคลื่อนที่ปุ๊บนะครับวงของวงของเอ่อตัวนี้หายไปนะครับวงของคลื่นมันจะเปลี่ยนไปครับอันนี้ผมจะวาดให้มันเบอร์ขึ้นนิดนึงนะจะได้เห็นภาพง่ายๆนะครับก็คือพอหลังจากที่รถเคลื่อนที่อาจจะผมนะครับขอเวลาปี๊บหนึ่งนะฮะสมมติตัวนี้คือตำแหน่งเดิมนะครับของแหล่งกำเนิดนะครับแล้วตอนนี้รถตัวนี้เคลื่อนที่มานี่แหละนะฮะเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว v นะครับมีแหล่งกับมีลำโพงอยู่นะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจริงๆจากตอนแรกมันก็ต้องเป็นวงเท่าเดิมใช่ไหมครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือวงมันจะบีบครับเพราะว่าเนื่องจากว่าตัวแหล่งกำเนิดตัวนี้มันมีการเคลื่อนที่จากตำแหน่งเดิมทำไมผมวาดได้แย่มากเลยเนี่ยแป๊บนึงนะครับเป็นแบบนี้นะครับนี่คือสิ่งที่ผมจะสื่อเนาะนะฮะ จริงๆอันนี้ผมจะอาจจะเคลียร์คัดได้นะครับถ้าผมไปเอารูปจากอินเทอร์เน็ตมาก็จะจบนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะเห็นนะครับว่าระยะตรงนี้เนี่ยหน้าคลื่นนะครับระยะหน้าคลื่นตรงนี้มันจะสั้นลงนะครับจากก่อนเมื่อกี้จากรูปก่อนหน้าที่ผมวาดให้ดูนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อแหล่งกำเนิดมันมีการเคลื่อนที่ปุ๊บนะครับความถี่หรือความยาวคลื่นนะครับของผู้สังเกตที่จะได้รับก็จะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับก็จะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมโดยเซนส์นะครับเซนส์ของตรงนี้เนี่ยที่เราจะคุยกันก็คือ
ถ้าว่าง่ายๆนะครับเข้าหากันนะฮะระหว่าง s ระหว่าง source กับตัว observe เนี่ยมีการเข้าหากันเนี่ยเซนส์ของมันก็คือความถี่จะได้มากขึ้นครับทำไมความถี่ได้มากขึ้นลองดูครับลักษณะนี้จากตอนแรกที่เราวาดรูปเป็นวงแดงเนี่ยเราจะพบว่าแลมด้าตอนสีแดงเนี่ยก็คือจะมากกว่าแลมด้าของตอนสีเขียวตอนนี้ถูกไหมครับอย่างตอนนี้เนี่ยนะฮะมันจะมากกว่าเมื่อมันแลมด้าสีแดงมากกว่าแลมด้าสีเขียวในที่นี้ปุ๊บนะครับเราก็จะพบว่าเมื่อแลมด้าเปลี่ยนใช่ไหมแต่ว่าความเร็วเสียงไม่เปลี่ยนใช่ไหมครับจาก v เท่ากับ f แลมด้าเพราะ v ก็คือคุณสมบัติของคลื่นเสียงในสภาวะนี้นะครับเพราะฉะนั้นความเร็วมันจะคงที่ดังนั้นเมื่อความยาวคลื่นนะครับลดลงความถี่ก็จะเพิ่มขึ้นแปลว่าความถี่ของผู้ observe หรือว่าผู้สังเกตตัวนี้ก็จะได้รับความถี่ที่มากขึ้นดังนั้นมันก็เลยเป็นที่มาว่าถ้าเกิดแหล่งกำเนิดกับตัว observer เนี่ยมีลักษณะของการเข้าหากันนะครับใกล้ชิดกันมากขึ้นนะครับความถี่จะมากขึ้นถ้าเกิดเราดูตามความสัมพันธ์เมื่อกี้เนี่ยเราก็จะพบว่าระยะทางเปลี่ยนแปลงเป็นปริมาณผกผันเนาะกับตัวของความถี่ของคนสังเกตดังนั้นถ้าระยะทางตรงนี้มันลดลงเห็นไหมครับความถี่ของผู้สังเกตก็จะเยอะขึ้นนะครับอันนี้เป็นเซนส์นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเซนส์ว่ามันออกห่างจากกันนะครับถ้าเป็นเซนส์ว่าออกห่างจากกันนะครับระหว่างแหล่งกำเนิดกับ observe ตรงนี้ความถี่ที่ได้รับก็จะน้อยลงง่ายๆครับจินตนาการจากเคสนี้เหมือนกันตอนนี้เราบอกว่า observer คือฝั่งขวาใช่ไหมครับถ้าสมมติผมว่า observer สีฟ้าตรงนี้ที่อยู่ฝั่งนี้นะครับเราสังเกตเห็นไหมครับว่าคลื่นฝั่งนี้มันก็จะมีความยาวคลื่นมากขึ้นนะครับจากของเดิมนะครับเมื่อมันมากขึ้นแบบนี้ก็ไล่ตามความเข้าใจเดิมใช่ไหมครับความยาวคลื่นมากขึ้นความถี่ก็จะน้อยลงนะครับทีนี้มันมีสมการในการคำนวณนิดนึงนะครับในเรื่องของปรากฏการณ์ดอปเลอร์ซึ่งผมชอบสมการนี้มากจริงๆแล้วคือเพิ่งมาเข้าใจทีหลังนะครับว่ามันหายังไงทีนี้ก่อนที่จะไปงานผมก็ทำให้เห็นก่อนละกันอีกอย่างหนึ่งว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรนะครับอันดับแรกนะครับเรามาดูง่ายๆตรงนี้เลยว่าไอ้แลมด้าที่มันได้รับสีเขียวตรงนี้เป็นเท่าไหร่นะครับแล้วก็บอกว่าใช้สมการเนี่ยแหละธรรมดานะครับแลมด้าเท่ากับ v ส่วน f เนาะใช่ไหมครับ v เท่ากับ f แลมด้าก็ย้ายข้างมานะครับแลมด้าเท่ากับ v ส่วน f ทีนี้ผมอยากทราบว่าความเร็วตรงนี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับความเร็วตรงนี้เป็นความเร็วอะไรครับเนื่องจากตอนนี้เนี่ยปกติถ้าเกิดรถมันอยู่นิ่งๆเนาะนะครับเวลารถมันอยู่นิ่งๆ v ตรงนี้ก็เป็น v เสียงใช่ไหมครับถูกไหมอันนี้ก็ตามความmake sense นะครับความเร็วเสียงใช่ไหมที่เคลื่อนที่ในอากาศตรงนี้นะครับมี v เสียงซึ่งก็เป็นอย่างนั้นไปถ้าเกิดเราอยากได้ความถี่ความยาวคลื่นแล้วก็แทนค่าเข้าไปก็จบถูกไหมเพราะว่าแหล่งกำเนิดเราจะทราบว่าความถี่ที่มันแหล่งกำเนิดเท่าไหร่ดังนั้นเราก็จะได้แลมด้าแต่ในกรณีนี้นะครับแหล่งกำเนิดมีการเคลื่อนที่ครับเมื่อมีการเคลื่อนที่ลองจินตนาการดูครับว่าความเร็วเสียงเนี่ยเคลื่อนที่ไปทางขวาใช่ไหมนะฮะแต่ความเร็วของแหล่งกำเนิดนะครับ v source ตรงนี้ก็เคลื่อนที่ไปทางขวาเหมือนกันผลมันกดว่าคืออะไรครับความเร็วเสียงที่มันเคลื่อนที่มามันมีความเร็วของแหล่งกำเนิดเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับทีนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะสังเกตก็คือว่าเราบอกว่าแลมด้ามันน้อยลงถูกไหมเพราะอะไรครับเพราะเนื่องจากความเร็วตรงนี้เนี่ยมันเหมือนกับช่วยลดระยะทางนะนึกภาพไหมครับคือเนื่องจากว่าความเร็วเสียงมันเป็นความคือเสียงมันต้องเป็นความเร็วอย่างนี้อยู่แล้วแต่ว่ามีความเร็วของแหล่งกำเนิดมาเพิ่มขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นตัวนี้อาจจะฟังดูยากนิดนึงนะครับอาจจะดูงงๆหน่อยว่าสิ่งที่ผมเลยจะพูดคืออะไรแต่สิ่งที่ผมเลยจะเล่าให้ฟังง่ายๆก็คือความเร็วที่เราใช้ตรงนี้เราจะใช้ความเร็วสัมผัสนะครับดูดีนะความเร็วเราใช้ความเร็วสัมผัสนะครับซึ่งถ้ายังจำได้นะครับย้อนกลับไปบทที่1เลยใช่ไหมเราพูดถึงคอนเซปต์ของไอเดียความเร็วสัมผัสเนี่ยเราก็จะดู2ปริมาณการเคลื่อนที่ใช่ไหมครับก็คือเทียบกันซึ่งในที่นี้เราก็จะเทียบจากแหล่งกำเนิดกับตัวของความเร็วเสียงนะครับในที่นี้มันมีทิศทางเดียวกันนะครับความเร็วสัมผัสไอเดียของมันคือการเอามาลบกันอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาความเร็วตรงนี้ถ้าเกิดมันมีทิศเดียวกันก็คือเอามาลบกันนั่นเองนะครับมันก็จะกลายเป็นอะไรครับเป็น v เสียงนะครับลบกับ v ของแหล่งกำเนิดหารด้วย f ความถี่ของแหล่งกำเนิดตามปกติดังนั้นเราก็จะหาได้แล้วนะครับว่าแลมด้าหรือความยาวคลื่นของเสียงที่มันมีการเปลี่ยนไปนะครับที่ตอนนี้สถานะตอนนี้คือแหล่งกำเนิดมีการเคลื่อนที่เนี่ยจะมีความยาวคลื่นเท่าไหร่ซึ่งความเร็วตรงนี้ต้องเป็นความเร็วสัมพัทธ์นะครับโดยเอาความเร็วเสียงเทียบกับความเร็วของแหล่งกำเนิดทันไหมครับโอเคนะแต่ถ้าเกิดเราจินตนาการย้อนกลับไปนะว่าในที่นี้เราไม่มีการเคลื่อนที่นะไอ v สัมพัทธ์ที่ว่านี้ไอ vs ก็เป็น0เนอะมันก็คือสมการเดิมถูกไหมครับก็คือเอาความเร็วเสียงลบกับความถี่โอเคนะครับดังนั้นในทำนองเดียวกันผมก็เลยจะบอกว่าถ้าเกิดเราเอาแลมด้าสีฟ้าตรงนี้มาหาว่าแล้วถ้าเกิดคนข้างหลังตรงนี้ที่มองเห็นแหล่งกำเนิดนะเคลื่อนที่ห่างหนีออกไปความยาวคลื่นที่เขาจะได้เป็นเท่าไหร่นะครับก็ผมจะใช้คอนเซ็ปต์ในการคือเราจะใช้ v สัมพัทธ์
ใช่ไหมครับหารด้วยความถี่เราก็จะพบว่าความเร็วเสียงตอนนี้มันเป็นไงครับความเร็วเสียงก็คือสำหรับเคสของคนที่เป็นสีฟ้าเนี่ยความเร็วเสียงก็ต้องวิ่งไปทางซ้ายถูกไหมครับเพราะว่าเสียงต้องเดินทางหาเขาแต่ในขณะเดียวกันเป็นไงครับความเร็วเสียงความเร็วของแหล่งกำเนิดนะมันเคลื่อนที่ตรงกันข้ามกันถ้าเราพิจารณาของเรื่องของความเร็วสัมพัทธ์มันก็จะต้องเอามาบวกกันใช่ไหมครับโอเคเหมือนอันนี้คือของฝั่งคนสีฟ้านะคนที่ห่างออกไปดังนั้นเห็นไหมครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าเราผลคำนวณตรงนี้ออกมาแลมด้าที่เขาได้ก็จะมากขึ้นมันก็จะเป็นไปตามสมการที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้โอเคไหมครับอ่ะสรุปนะครับแต่ผมกำลังจะเล่ามาทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดที่เล่ามายาวๆตรงนี้นะครับเราก็สังเกตว่าโมเดลที่เราศึกษาเราก็จะศึกษาแค่เฉพาะว่าเฮ้ยถ้าเกิดแหล่งกำเนิดมันเคลื่อนที่ใช่ไหมถามว่า observer เคลื่อนที่ได้ไหมได้นะครับ observer ก็เคลื่อนที่ได้นะครับก็อาจจะเคลื่อนที่เข้าเคลื่อนที่ออกอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับแต่สิ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังคือ observer สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยแล้วมันก็มีผลในลักษณะคล้ายๆกันคือที่ผมพูดไปใน common sense ตัวอักษรสีแดงตรงนี้ว่าถ้ามันเคลื่อนที่เข้าหากันความถี่ก็จะยิ่งมากขึ้นถูกไหมเพราะอะไรครับพอ observer เคลื่อนที่สมมตินะครับลองจินตนาการดูครับ observer เคลื่อนที่ปุ๊บนะครับความถี่หรือความยาวคลื่นหรืออะไรที่มันจะได้รับมันก็จะเปลี่ยนไปอีกเพราะว่า observer ตัวนี้เคลื่อนที่ปุ๊บความเร็วสัมพัทธ์นะครับเมื่อเอาของเสียงเทียบกับคนปุ๊บมันก็เปลี่ยนอีกโอเคนะครับทีนี้ผมกำลังจะโอเคสุดท้ายอันนี้ก่อนที่จะยาวไปกว่านี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นสมการที่เอามาเล่าให้ฟังว่าอันนี้คืออันดับแรกถ้าเกิดโจทย์ต้องการอยากทราบว่าความยาวคลื่นนะครับเป็นเท่าไหร่ซึ่งเราก็สามารถหาความสัมพันธ์โดยการคิดในเรื่องของ v สัมพัทธ์หรือความเร็วสัมพัทธ์ได้นะครับเนื่องจากว่าแหล่งกำเนิดหรือตัวผู้สังเกตมันมีการเคลื่อนที่ทีนี้ถ้าเกิดผมเอามารวมกันแบบยำใหญ่เลยว่าผมกำลังจะสนใจว่าอ่ะสำหรับข้อนี้เราแค่จะทราบใช่ไหมครับว่าความยาวคลื่นของหน้าคลื่นตรงนี้มันเป็นเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดผมอยากทราบว่าความถี่ของผู้สังเกตที่จะได้รับล่ะนะครับความถี่ของผู้สังเกตครับเพราะผมคุยกันมาตลอดว่าปรากฏการณ์ดอปเลอร์คือนะครับเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของความถี่อันเนื่องมาจากการเคลื่อนที่ก็คือมันมีการเปลี่ยนคือความถี่ที่ผู้รับจะได้รับเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปถ้าเกิดแหล่งกำเนิดหรือผู้สังเกตนั้นเคลื่อนที่นะครับดังนั้นจากสมการนี้ผมขยายต่อนิดเดียวนะครับดูดีๆผมจะไม่แตกสูตรออกมานะครับแต่เรากำลังจะบอกว่าแลมด้าตัวนี้1เราสามารถหาได้จากอะไรครับเราสามารถหาได้จากการเคลื่อนที่ของตัวแหล่งกำเนิดนะครับแล้วก็บอกว่า v สัมพัทธ์ตรงนี้ซึ่ง v สัมพัทธ์ตรงนี้ก็จะเป็น v สัมพัทธ์ของเสียงที่เทียบกับตัวแหล่งกำเนิดนะครับเดี๋ยวผมเพิ่มตัวให้นิดนึงก็คือเรากำลังสังเกตเมื่อ v สัมพัทธ์เทียบกับแหล่งกำเนิดนะครับความถี่นี้ก็เป็นความถี่ที่แหล่งกำเนิดมันปล่อยออกมางั้นผมห้อยตัวนี้ด้วยว่าเป็น f ของเป็นความถี่ของซอสทีนี้ขณะเดียวกันผู้สังเกตคนนี้ก็จะได้รับความถี่เดียวกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคอนเซปต์ของมันคือความถี่ที่จะได้รับนะครับของคน observe กับความถี่ที่ตอนนี้แหล่งกำเนิดมันเคลื่อนที่แล้วเนี่ยมันต้องเท่ากันดิถูกไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมกำลังจะเล่าคือเรากำลังจะบอกว่าเรากำลังจะสร้างสมการที่เป็นอะไรครับเอาแลมด้าของเอาความยาวคลื่นของผู้สังเกตที่ได้รับกับความยาวคลื่นที่ตอนนี้ซอสมันมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับเท่ากันนะครับดูดีๆนะเสร็จแล้วผมบอกว่าเหมือนกันเลยครับผมจะใช้คอนเซ็ปต์เดียวกันว่าตัวของคนตรงนี้นะครับก็จะได้รับความถี่หรือความก่อคลื่นเสียงเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปด้วย v สัมพัทธ์เหมือนกันแต่ตัวนี้ผมจะใช้เป็นว่า v สัมพัทธ์เมื่อเทียบกับผู้แหล่งกำเนิดนะครับส่วนความถี่นี้ก็เป็นความถี่ของผู้ได้รับ observer ตำแหน่งของผู้ได้รับ observer ฝั่งนี้ก็จะเหมือนเดิมครับก็คือเป็น v สัมพัทธ์นะครับของ source นะครับส่วนด้วยความถี่ของ source ในกรณีนี้นะครับอาจจะดูง่ายนิดนึงก็คือเนื่องจากคนนั้นไม่เคลื่อนที่ความเร็วเสียงเข้าหาเขานะครับคนไม่เคลื่อนที่เพราะฉะนั้นไอ v สัมพัทธ์นี้ก็เหลือแค่ v เสียงอย่างเดียวก็จบนะครับจากสมการนี้เองผมย้ายข้างให้เรียบร้อยนะครับเพราะผมต้องการอยากรู้ใช่ไหมว่าความถี่ของแหล่งกำเนิดตัวนี้เป็นเท่าไหร่ดังนั้นผมก็เลยย้ายให้มันง่ายว่า FO คืออะไรนะครับย้ายปุ๊บนะครับย้าย FO ขึ้นไปฝั่งนี้ V สัมพัทธ์ย้ายลงมาก็จะกลายเป็นอะไรครับ FO ก็จะเท่ากับเอา V สัมพัทธ์นะครับ V สัมพัทธ์ก็คือความเร็วเสียงเทียบกับความเร็วของ observer ตรงนี้นะครับส่วนด้วยความเร็วสัมพัทธ์นะครับของเสียงที่เทียบกับ source นะครับคูณกับแหล่งกำเนิดความถี่ของแหล่งกำเนิดครับด้วยสมการนี้เองนะครับจะสามารถแก้ปัญหาเกี่ยวกับ Doppler ได้ทั้งหมด
องค์ประกอบที่เราต้องมาคุยกันให้ชัดเจนคือเรื่องของไอ้ตัว v สัมพัทธ์นี่แหละในการคำนวณนะครับวิธีการนะครับถ้าเกิดใครจำไม่ได้นะครับว่า v สัมพัทธ์ที่ผมพูดถึงตรงนี้คืออะไรแอบแนะนำเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้นะก็คือแนะนำให้ไปย้อนกลับไปดูตั้งแต่กลศาสตร์เลยครับว่าวิธีการหาความเร็วสัมพัทธ์มันคืออะไรนะครับแต่ว่าหลักการของมันผมสรุปสั้นๆนิดนึงนะเรื่องของความเร็วสัมพัทธ์ก็คือเวลาเราหาเนี่ยนะครับความเร็วสัมพัทธ์ก็คือเอาเวกเตอร์สมมติ a เทียบ b นะครับก็คือเอา va ลบ vb คือจริงๆมันเกิดจากการเอาเวกเตอร์2ตัวมาลบกันดังนั้นเมื่อมันเป็นเวกเตอร์2ตัวมาลบกันเวลาเราเอาเวกเตอร์2ตัวมาลบกันแล้วถ้าเกิดมันมีทิศทางเดียวกันแบบนี้ก็แปลว่าเหมือนเราก็เอาปริมาณของ2ตัวนี้มาลบกันถูกไหมครับเพราะว่าพอมันลบกันปุ๊บใช่ไหมครับตัวหนึ่งตั้งอีกตัวหนึ่งลบปุ๊บทิศทางก็จะเปลี่ยนถูกไหมอันนี้คือเป็นเวกเตอร์บวกอันนี้เวกเตอร์ลบนะครับมันก็จะเกิดการหักล้างกันใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมันเป็นทิศทางที่สวนทางกันแบบนี้มันก็จะเอามาบวกกันอันนี้ถ้าเกิดใครจำได้ก็โอเคนะครับแต่ถ้าเกิดใครจำไม่ได้ลองย้อนกลับไปดูคอนเซปต์เรื่อง v สัมพัทธ์นิดนึงแต่ว่าในข้อนี้ที่เรามาคุยเรื่อง v สัมพัทธ์คือผมจะเอา v สัมพัทธ์ของเสียงนะครับมาเทียบกับตัวแหล่งกำเนิดหรือเสียงเทียบกับตัวผู้สังเกตนะครับโอเคแต่สมการนี้เดี๋ยวดูคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะไพลอตให้ดูนะครับจะทำให้ดูว่าจริงๆแล้วใน Doppler เนี่ยมันมีเคสอะไรบ้างอันนี้เป็นแถมให้นะครับถ้าเกิดใครไม่ได้แบบว่าอยากจะแวะไปดูสั้นๆก็ไปดูได้นะครับแต่เดี๋ยวผมจะอธิบายทุกเคสให้ดูนะครับว่าวิธีการใช้ของไอ้นี้มันคืออะไรแต่เป็นเอ็กซ์ตร้านะครับไม่ได้จำเป็นมากถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเฮ้ยพอจะอยากรู้เลยว่ามันใช้ยังไงก็เดี๋ยวไปดูได้เลยนะครับโอเคนะเดี๋ยวเราตัดคลิปตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดูในคลิปต่อไปนะครับเกี่ยวกับการใช้สมการนี้ทีนึงนะครับ